อัปเดตสภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้ด้านหน้าของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วค่ำคืนวันนี้เตรียมรับมือ 24 จนถึง 25 สิงหาคมฝนตกหนักถึงหนักมากด้านหน้าของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ 25 สิงหาคมภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ำคืนวันที่ 24 สิงหาคมเตรียมรับมือ